น้ำดงพาร์คนะคะที่อยู่ที่หลวงพระบางนะคะมาเที่ยวที่นี่ค่ะกับเบลค่ะแล้วก็ลีค่ะโอเคอันนี้ Yeah, we were in Nangdong Park and yeah, we've had a great time. It's an adventure natural park, and Lee's been on the zip line. We've had a wonderful lunch by the waterfall. We've taken some spectacular photographs from a viewpoint over the whole valley, and seen some beekeeping and some gardens. Very nice place. Very nice place. Come early. It's very hot. It's now 2:30 in the afternoon. It's a bit too hot the last 1 hour, but before that, absolutely brilliant. โอเคค่ะวีอยู่ที่หลวงพระบางที่น้ำดงพาร์คนะคะก็จะมีอะไรให้ดูนะคะก็คือว่าเดี๋ยวเข้าไปแล้วก็จะเอาอะไรให้ว่ามันมีactivity มีเที่ยวนะคะถ้าไปในที่ในป่าหรืออะไรประมาณนั้นที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของเขาจะมีลูกศรบอกนะคะว่าทางไหนไปทางไหนนะคะตอนนี้เราก็จะไปในจุดที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นสะพานนะคะสะพานสวยมากค่ะดูในอินเทอร์เน็ตนะเดี๋ยวเราไปดูซิว่ามันสวยไหมอันนี้เดินลงนะคะน่าจะเป็นวิวพอยต์นะอันนี้คือจุดชมวิวนะคะดูสิอันนี้เป็นจุดชมวิวจุดหนึ่งนะคะซึ่งอยู่ค่อนข้างสูงขึ้นมาอีก Oh yeah, this is nice, isn't it? Up here. Yeah. Bit hot in the sun, but yeah, never mind. My bum's cooking now. I've been sitting on it. Mr. Dale. And this ด้านนี้นะคะเราเห็นว่ามันเป็นน้ำตกเล็กๆอยู่ฝั่งนู้นนะเห็นไหมคะอยู่นู่นนะเล็กๆนั่นน่ะข้างล่างก็จะเป็นลึกลงไปนะคะอันนี้เรายังอยู่ในน้ำดงพาร์คนะคะเป็นธรรมชาติมากๆเลยยังคงความเป็นธรรมชาติอยู่มากเลยเอาดูสิเนี่ยเขาทำเหมือนแบบเกาหลีใต้เลยค่ะเรียนแบบเกาหลีนั่นตะเดวนั่นคือตะลีtake a picture You can take a picture of me then. Yeah. Like that fun. Yeah. Like that from up there. Huh? Be careful, don't go more. Don't let your dad go more, please. Nah. Right up there. Lee, use selfie, Lee. No, I want one like looking out. อ๋อเป็นสะพานคล้ายๆสะพานแขวนนะคะสะพานที่แบบทำด้วยเชือกอะค่ะเพื่อที่จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งสำหรับซิปไลน์นะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูซิปไลน์เขาเริ่มกันตรงนี้ค่ะเห็นไหมคะเริ่มกันด้านหลังนะคะด้านล่างก็มีน้ำตกด้วยนะคะเห็นไหมมีน้ำตกด้วยไปซิปไลน์ตรงนั้นค่ะแล้วก็เดินก็เดินตรงนั้นค่ะเขามีเดินบนต้นไม้ค่ะตรงนั้นค่ะแต่เราคงไม่ไปเดินนะคะ